วัสดีค่ะพบกันอีกครั้งในช่อง Ses on Life ค่ะวันนี้เราก็ได้มีเรื่องราวของชาวเวียดนามและความคิดเห็นของชาวเวียดนามมาฝากกันอีกแล้วค่ะสืบเนื่องมาจากมีช่องหนึ่งของเวียดนามได้ทำคลิปวิดีโอเปรียบเทียบไทยกับเวียดนามไว้10หัวข้อซึ่งแต่ละหัวข้อบอกได้เลยค่ะว่าแตกต่างจากช่องอื่นๆที่เราได้ทำไปค่ะและการเปรียบเทียบของเขานั้นมีเรื่องของกีฬาฟุตบอลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราลองไปฟังเนื้อหาในวิดีโอที่ทางช่องเขาได้อธิบายไว้กันเลยค่ะคลิปนี้อาจจะมีความยาวพอสมควรค่ะเนื่องจากแอดมินไม่ได้ตัดเนื้อหาและบทความออกมากนักไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะเริ่มต้นคลิปทางช่องก็ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเร็วๆนี้มี2ประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในภูมิภาคอาเซียนเริ่มต้นขึ้นที่โดดเด่นคือเวียดนามและไทยมีชาวต่างชาติมาเยี่ยมเยือนโดยตรงถึง2ประเทศประเทศนี้ล้วนมีแต่สิ่งแปลกใจเพราะเวียดนามและประเทศไทยมีความแตกต่างกันมากคุณจะเห็นภาพและไปฟังพร้อมกันในวิดีโอนี้จะพูดถึงความแตกต่างระหว่างเวียดนามและประเทศไทยอย่างชัดเจนข้อแรกลักษณะของเวียดนามและไทยภูมิศาสตร์พิเศษทั้ง2ประเทศไม่มีพรมแดนซึ่งกันและกันเพราะพวกเขาทำลาวและกัมพูชากั้นอยู่ตรงกลางประเทศไทยมีขนาดใหญ่กว่าเวียดนาม 1.5 เท่าซึ่งค่อนข้างแตกต่างถ้าบวกกับกัมพูชาและเวียดนามรวมกันจะเท่ากับอาณาเขตของไทยแต่ความมหัศจรรย์นั้นมีมายาวนานภาคเหนือและภาคใต้ของทั้ง2ประเทศมีคุณภาพใกล้เคียงกันภูมิอากาศของเวียดนามอยู่เหนือประเทศไทยเล็กน้อยเวียดนามเป็นส่วนหนึ่งของสภาพอากาศที่อบอุ่นภาคเหนือที่ฮานอยมีความคล้ายคลึงกับฮ่องกงและปูซานมีฤดูกาลอากาศชื้นและค่อนข้างหนาวในฤดูหนาวจนต้องสวมแจ็คเก็ตไปบนภูเขาซาปามีแม้กระทั่งหิมะตกในฤดูหนาวซึ่งประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีหิมะตกน้อยมากและสถานที่ซึ่งมีหิมะตกเป็นพิเศษนั่นคือซาปาของเราแต่อาณาเขตส่วนใหญ่ของไทยตั้งอยู่ในเขตภูมิอากาศแบบเขตร้อนเขตภูมิอากาศที่อบอุ่นส่วนใหญ่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบนพื้นที่ภูเขาทางตอนเหนือของไทยดินแดนในประเทศไทยโดยรวมไม่มีหิมะตกมีเพียงครั้งเดียวในปฏิทินประวัติศาสตร์ที่มีหิมะตกในเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเมื่อปีพุทธศักราช 2498 เท่านั้นและภาคใต้ก็มีภูมิอากาศแบบเขตร้อนและมีมรสุมฝนตกตลอดทั้งปีสรุปเวียดนามเป็นประเทศที่มีฤดูหนาวและทางภาคเหนือของประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ไม่มีฤดูหนาวเป็นครั้งที่2ค่ะสรุปก็คือเขาจะบอกว่าบ้านเขามีหิมะตกแต่บ้านเราไม่มีนั่นเองแต่แอดมินว่าทางภาคเหนือของเราก็ยังมีฤดูหนาวอยู่นะคะเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะข้อที่2ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของเวียดนามและไทยประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแบบคลาสสิก GDP ต่อหัวไม่สูงมากนักคล้ายๆกับบราซิลแต่ GDP ก็สูงอยู่ในอันดับที่20กว่าเช่นกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยมีตำแหน่งรองจากอินโดนีเซียประการที่2คือประเทศไทยเป็นประเทศที่มี GDP ขนาดใหญ่กว่านอร์เวย์และออสเตรียประเทศไทยเป็นเมืองอุตสาหกรรมยกเว้นในเมืองกรุงเทพและไม่มีบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยที่สามารถแข่งขันได้เป็นที่รู้กันดีในโลกเกี่ยวกับเศรษฐกิจของเวียดนามในปัจจุบันมีการเติบโตอย่างแข็งขันการพัฒนาเศรษฐกิจของเวียดนามมี GDP อยู่ในอันดับที่5ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอันดับที่40ของโลก GDP รวมของเวียดนามมีค่าเท่ากับสิงคโปร์เป็นเมืองใหญ่แต่มีประชากรหนาแน่นประชากรของเวียดนามคือ100ล้านคนสิงคโปร์มีประชากร5ล้าน5แสนกว่าคนแน่นอนว่าเวียดนามได้เปรียบเกี่ยวกับ GDP ต่อหัวถ้าคุณดูโครงสร้างทางเศรษฐกิจสัดส่วนของภาครัฐอุตสาหกรรมการผลิตมีผลดีต่อการเติบโตแม้ว่าชนชั้นกลางจะมีความสำคัญสูงก็ตามอย่างไรก็ตามเวียดนามก็ต้องปรับปรุงเช่นกันคุณภาพการผลิตต้องเพิ่มขึ้นอีกและทั่วทั้งอุตสาหกรรมพื้นฐานด้านการเกษตรป่าไม้และการประมงยังคงมีอยู่คิดเป็นสัดส่วนขนาดใหญ่ของภาคอุตสาหกรรมการศึกษาและรายได้ขั้นต่ำในเวียดนามต้องเติบโตอีกประมาณ10 ปีถึงจะเท่ากับประเทศไทยณตอนนี้อย่างไรก็ตามอีก10 ปีข้างหน้าจะได้เห็นความแตกต่างจากประเทศไทยเพราะเวียดนามมีเมืองหลากหลายเมืองฮานอยหนึ่งในภูมิภาคที่เป็นเมืองเศรษฐกิจ
ภาคเหนือเป็นเมืองโฮจิมินห์และทางตอนใต้ที่มีเมืองไฮฟอง ดานัง เกินเทอแต่ขนาดเล็กกว่าฮานอยและนครโฮจิมินห์ค่ะสรุปข้อนี้ก็คือเขาจะบอกว่าเขามีเมืองหลักมากมายและอีก10 ปีเขาจะมี GDP ที่แตกต่างจากไทยไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะข้อที่3ของเวียดนามและไทยชื่อทางการเมืองไทยอย่างเป็นทางการคือราชอาณาจักรไทยประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำการบริหารรัฐสภายังรวมถึงสภาสูงด้วยระบบสภาผู้แทนราษฎรและผู้แทนราษฎรก็คล้ายกันกับระบบของอังกฤษและญี่ปุ่นเป็นต้นประชาชนเลือกสมาชิกรัฐสภาผ่านการเลือกตั้งการเลือกตั้งของเวียดนามเป็นระบบพรรคเดียวซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์ปกครองรัฐประมุขแห่งรัฐที่ระบุคือประธานาธิบดีในฐานะผู้นำบทบาทนำของพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศเป็นเลขาธิการทั่วไปของชาวเวียดนามไม่สามารถเลือกประธานาธิบดีได้โดยตรงเลขาธิการทั่วไปและพรรคคอมมิวนิสต์จะจัดประชุมใหญ่ขึ้นทุกๆ5 ปีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงจะเป็นระบบเดียวเท่านั้นส่วนหัวข้อนี้ก็ได้เป็นการอธิบายเรื่องการปกครองแค่นั้นค่ะไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะข้อที่4เวียดนามและไทยการเผยแพร่ศาสนาประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธและจริงใจต่อพระพุทธศาสนา 94-95% ของประชากรประมาณ70 ล้านคนเป็นพุทธศาสนิกชนประเทศไทยเป็นภูมิภาคที่โดดเด่นของศาสนาความเชื่อพื้นเมืองของชาวฮินดูและพุทธจากอินเดียเข้ามาสู่ประเทศไทยประมาณศตวรรษที่13พุทธศาสนาเป็นอุดมการณ์ที่โดดเด่นของประเทศไทยและเป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศอื่นพระพุทธศาสนาจึงไม่ถูกทำลายดังนั้นเมื่อคุณเดินทางมาประเทศไทยคุณสามารถเห็นวัดและพระภิกษุมากมายเป็นหัวข้อสำคัญที่มีความสำคัญต่อการท่องเที่ยวในประเทศไทยเวียดนามโดยกำเนิดเป็นประเทศที่มีอิทธิพลอย่างมากในพุทธศาสนาแต่ปัจจุบันเกือบ 80% แล้วเป็นผู้ไม่เชื่อพระเจ้าและไม่นับถือศาสนาใดๆ 19% เป็นชาวพุทธส่วนที่เหลืออีก 11% แบ่งออกเป็นศาสนากาวดายศาสนาวาหาวนิกายโรมันคาทอลิกสำหรับระบบศาสนาเช่นนี้ซึ่งหาพิธีกรรมทางศาสนาได้ยากมากอาจพบวัดในสถานที่ท่องเที่ยวที่เวียดนามทางตอนเหนือก็มีบ้างแต่ไม่เหมือนวัดในเมืองไทยเวียดนามดูเหมือนจะไม่ได้รับความนิยมเกี่ยวกับศาสนาอย่างเมืองไทยมากนักหากเดินทางไปเวียดนามทางทิศใต้จะพบโบสถ์หลายแห่งที่เอาไว้สักการะและสร้างขึ้นมากกว่าวัดทางศาสนาพุทธในเวียดนามค่ะสรุปข้อนี้ก็คือเขาจะบอกว่าไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นทำให้ศาสนาไม่ถูกทำลายไปและมีผลต่อการท่องเที่ยวของไทยในปัจจุบันข้อ5กลุ่มชาติพันธุ์ของเวียดนามและไทยประเทศไทยมีประชากรประมาณ70 ล้านคนเวียดนามมีประมาณ100 ล้านคนมากกว่าประเทศไทยถึง30 ล้านคนภาษาไทยมาจากจังหวัดทางตอนใต้ของยูนนานชาวจีนซึ่งอพยพเข้ามาในประเทศไทยประมาณ800 ปีก่อนเมื่อ200 ปีก่อนก็มีประมาณ 18% ของประชากรเป็นเชื้อสายจีนและบริเวณชายฝั่งตอนใต้ยังมีชาวมาเลย์บางส่วนที่นับถือศาสนาอีกด้วยซึ่งเป็นศาสนาอิสลามบริเวณชายแดนมาเลเซียและมีผู้คนจำนวนมากเป็นชาวเขาอาศัยอยู่ในภูเขาสูงในจังหวัดเชียงใหม่ทอดยาวไปทั่วพม่าและลาวเวียดนามนั้นเป็นที่กลุ่มชาติพันธุ์จามอาศัยอยู่ทางภาคเหนือและภาคใต้คือชาวกิงในปัจจุบันเกือบ 90% ของประชากรเป็นเชื้อสายกิงเป็นชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่ในพื้นที่ภูเขาในอดีตชาวจามอาศัยอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือทางภาคใต้มีการอพยพมาของกัมพูชาเมื่อทางภาคใต้ของกัมพูชาถูกรุกรานโดยไดเวียดในปัจจุบันเวียดนามมีกลุ่มชาติพันธุ์จามเหลืออยู่ไม่มากนักเวียดนามและไทยเป็นทั้งสองประเทศที่มีหลากหลายเชื้อชาติแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือผู้หญิงชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยมีอัตราต่ำที่สุดค่ะส่วนหัวข้อนี้ข้อมูลแน่นมากแต่ไม่แน่ใจว่าถูกต้อง100%หรือไม่ท่านใดพอทราบแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะไปหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะข้อที่6ในภาษาเวียดนามและภาษาไทยถ้าคุณได้ยินเสียงภาษาเวียดนามและภาษาไทยคุณจะรู้ชัดเจน2 ภาษานี้ฟังดูคล้ายกันเพราะทั้ง2 ภาษานี้มีทำนองคล้ายกันอยู่มากไทยมีทำนอง5 โทนเสียงเวียดนามมี6 โทนเสียง
ถ้าฟังดูจะคล้ายกันแต่ภาษาและโครงสร้างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงภาษาไทยแตกต่างจากตระกูลภาษาอื่นต้นกำเนิดภาษาในเป็นภาษากระไดภาษานี้รวมถึงภาษาลาวและลาวชนกลุ่มน้อยทางตอนใต้ของจีนเพราะคนไทยเดินทางมาเมืองไทยจากทางใต้ของจีนภาษาเวียดนามเป็นระบบภาษาที่แตกต่างเป็นตระกูลภาษาเอเชียใต้เช่นเดียวกับกัมพูชาเพื่อนบ้านตะวันตกเฉียงใต้แน่นอนภาษาเวียดนามในปัจจุบันนั้นแตกต่างไปแต่ภาษาของกัมพูชาจะอธิบายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นสรุปคือเวียดนามและไทยมีภาษาที่แตกต่างคำศัพท์พื้นฐานนั้นแตกต่างกันอยู่มากถ้าเขียนเหมือนกันแน่นอนว่าเป็นภาษาเวียดนามที่ไม่ต้องมีคำศัพท์พื้นฐานและประเทศไทยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคุณสามารถดูได้ใน Google การใช้อักษรไทยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงคำบางคำเป็นภาษาอินเดียที่เอามาเรียบเรียงใหม่แม้แต่การออกเสียงนั้นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการเขียนเป็นการยากที่จะคาดเดาที่มาของตัวอักษรไทยเป็นอักษรเขมรที่ใช้โดยอาณาจักรเขมรโบราณในอดีตและแทนที่ผสมผสานอักษรจากอินเดียในศตวรรษที่ 13หลายตัวอักษรจากประเทศไทยอ้างอิงถึงอักษรเขมรนี้เพื่อสร้างข้อความไทยมีพยัญชนะในที่นี้เป็นกริยาเสียงสูงหรือต่ำจะถูกทำเครื่องหมายเวียดนามในปัจจุบันใช้ตัวอักษรประจำชาติภาษาได้รับการปรับปรุงจากอักษรละตินเวียดนามหากคุณเป็นนักเรียนยุโรปภาษายุโรปก็เดาได้ว่าจะเล่นเสียงยังไงเป็นเสียงที่คล้ายกันเดิมถูกใช้โดยเวียดนามอักษรเวียดนามมีต้นกำเนิดมาจากตัวอักษรจีนแต่ในสมัยอาณานิคมของฝรั่งเศสมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสได้ปรับปรุงงานเขียนภาษาละตินเพื่อสร้างภาษาประจำชาติให้กับเวียดนามค่ะสรุปข้อนี้ไทยรีมิกภาษาเองส่วนภาษาเวียดนามต่างชาติสร้างให้แล้วเพื่อนบ้านจะมาเคลมภาษาไทยอีกไหมคะเนี่ยไปหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะข้อที่7วัฒนธรรมเวียดนามและไทยวัฒนธรรมไทยเป็นของอินเดียสิ่งนี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงหลังจากที่คนไทยอพยพมาจากจีนตอนใต้มีการยอมรับศาสนาใหม่และอิทธิพลจากวัดอินเดียใต้วัดในประเทศไทยจะแตกต่างจากวัดในเวียดนามอีกประการหนึ่งสิ่งเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากศาสนาฮินดูภาษาส่วนใหญ่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากภาษาสันสกฤตและหน้าภาษาสันสกฤตชุดไทยโบราณก็สมบูรณ์แบบเช่นกันแตกต่างจากสไตล์เวียดนามโดยสิ้นเชิงประเทศไทยก็มีวัฒนธรรมการกินที่ดีเช่นกันจากมือเปล่าจนกระทั่งใส่จานและคุณยังสามารถเห็นและสัมผัสได้กับการกินข้าวกับมือเช่นข้าวเหนียวและเครื่องเคียงอื่นๆด้วยมือเปล่าเวียดนามมีที่ตั้งคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่เป็นภูมิภาคที่รับวัฒนธรรมเอเชียเช่นจีนและเกาหลีวัฒนธรรมอินเดียจากเมียนมาสู่ไทยและประเทศลาวและชาวจามของเวียดนามสืบทอดวัฒนธรรมอินเดียแบบนั้นมาอย่างยาวนานและดาดเวียดเหนือได้รับผลกระทบจากวัฒนธรรมจีนและวัฒนธรรมอินเดียในภาคใต้ดังนั้นจึงรวมเป็นวัฒนธรรมเวียดนามในปัจจุบันสรุปหัวข้อนี้เขาจะบอกว่าไทยได้รับวัฒนธรรมและศาสนาฮินดูจากอินเดียให้ดูจากการกินข้าวด้วยมือเปล่าและภาษาฮินดูตามวัดต่างๆในไทยส่วนเวียดนามได้รับวัฒนธรรมจากจีนเกาหลีและอินเดียจากชาวจามในเวียดนามอันดับที่ 8 กระบวนการปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยประเทศไทยคงรักษาเอกราชมายาวนานสมัยก่อนจักรวรรดิไทยได้ขยายอาณาเขตของตนผ่านการพิชิตดินแดนของประเทศเพื่อนบ้านทางทิศตะวันตกและทิศใต้เป็นเขตชายแดนที่ไม่ให้ความสำคัญและถูกยกอาณาเขตทางทิศตะวันออกและทิศเหนือให้แก่ฝรั่งเศสและอังกฤษและไทยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางภูมิภาคพวกเขารักษาความเป็นกลางระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสเพื่อให้เป็นอิสระแต่ก็ยังต้องสร้างแบบอย่างในการปรับปรุงที่ดินให้ทันสมัยประเทศต้นแบบในอุดมคติของประเทศไทยก็คือสนใจในการสำรวจอาณานิคมของอังกฤษประเทศที่เน้นการค้าและควรจะสามารถทำการค้าขายตามสถานที่ได้ความสมดุลกันในจุดยืนของประเทศไทยที่เป็นประเทศเอกราชและอังกฤษก็เช่นกันอาณาจักรแบบไทยน่าจะมีความคล้ายคลึงกันจึงทำให้ประเทศไทยได้ยึดถือและเรียนแบบอังกฤษให้ทันสมัยและกำหนดใช้กฎจราจรซ้ายมือของไทยและยังเปิดทางรถไฟสายแรกอีกด้วยในทิศทางผ่านอาณานิคมของเขาถึงปีนังมาเลเซียแม้กระทั่งตอนนี้คุณยังคงสามารถเดินทางจากกรุงเทพผ่านทางรถไฟสายนี้ไปมาเลเซียได้
เวียดนามเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในสมัยจักรวรรดิดังนั้นเวียดนามเองหลักสูตรได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยในทางของฝรั่งเศสภาษาฝรั่งเศสในอักษรละตินเวียดนามนวัตกรรมของฝรั่งเศสคืออักษรเวียดนามยังชอบกินขนมปังเขาเกลียดคนฝรั่งเศสอิทธิพลของฝรั่งเศสแน่นอนว่าการจราจรก็เช่นกันเช่นเดียวกับในฝรั่งเศสที่มีกฎจราจรด้านขวาปัจจุบันเวียดนามยังเป็นสมาชิกอยู่ของกลุ่มประเทศฝรั่งเศสพูดภาษาฝรั่งเศสค่ะสรุปหัวข้อนี้ไทยอังกฤษเวียดนามฝรั่งเศสไปดูหัวข้อต่อไปกันค่ะข้อที่ 9 ความสัมพันธ์เวียดนามและไทยด้วยธุรกิจของญี่ปุ่นในเอเชียตะวันออกมีอิทธิพลอย่างมากในอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศไทยในช่วงทศวรรษปี 1980 ถึง 1990 เมื่อญี่ปุ่นเริ่มลงทุนในต่างประเทศและในขณะนั้นประเทศไทยก็เป็นประเทศที่คู่ควรสำหรับการลงทุนทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ดีเพราะมีราชวงศ์เหมือนกันและสนิทกันรวมกันเป็นทุนจากญี่ปุ่นหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเป็นจำนวนมากการลงทุนในความต้องการโครงสร้างพื้นฐานของถนนสนามบินและอื่นๆเข้าสู่ประเทศไทยยังมีการสร้างโรงงานและบริษัทปัจจุบันญี่ปุ่นกำลังลงทุนในประเทศไทยส่วนจีนแข็งแกร่งขึ้นแต่ญี่ปุ่นยังคงย่ำอยู่ที่เดิมตลาดของบริษัทเกาหลีพัฒนาเศรษฐกิจช้ากว่าที่ญี่ปุ่นลงทุนการมาเมืองไทยไม่น่าดึงดูดอีกต่อไปเกาหลีเริ่มลงทุนในต่างประเทศและค่าแรงประเทศไทยก็ไม่ถูกอีกต่อไปเพราะประเทศไทยได้กลายเป็นประเทศที่พัฒนาไปแล้วมีความแข็งแกร่งเพราะว่าญี่ปุ่นเข้าไปลงทุนประเทศไทยได้นำหน้าและอยู่ในตำแหน่งที่ดีสมัยนั้นประเทศที่น่าสนใจในการลงทุนของธุรกิจอุตสาหกรรมเกาหลีคือเวียดนามและนี่คือช่วงการปฏิรูปใหม่ของเวียดนามตรงกับจังหวะเวลาของธุรกิจเกาหลีประเทศเริ่มสร้างการลงทุนจากต่างประเทศส่งผลให้ทุนจากเกาหลีหลั่งไหลเข้าสู่เวียดนามดังนั้นในเวียดนามคุณมักจะได้เข้าถึงสิทธิ์เป็นประจำเพื่อไปที่เกาหลีจำนวนมากคนเกาหลีที่อาศัยอยู่ในเวียดนามมี 150,000 คนหากรวมกันจำนวนชาวเกาหลีทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศอื่นๆเช่นไทยพม่าลาวกัมพูชาอินโดนีเซียมีชาวเกาหลีจำนวนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเวียดนามมีขนาดเยอะกว่าทั้งหมดทุกประเทศนั่นคือความแตกต่างระหว่างไทยกับเวียดนามค่ะสรุปข้อนี้ก็คือคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่เมืองไทยมากกว่าเวียดนามเช่นกันข้อที่ 10ข้อสุดท้ายค่ะฟุตบอลเวียดนามและไทยเป็นหนึ่งในคู่ที่มีชื่อเสียงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และการถ่ายทอดสดเอเชียถือเป็นสุดยอดที่คลาสสิกการแข่งขันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระหว่างเวียดนามและไทยทุกครั้งจะมีแฟนคลับมากมายเสมอประเทศต่างๆติดตามสถิติของทีมชาติเวียดนามพบกับไทยโดยรวม55นัดชนะ22นัดเสมอ12นัดและแพ้21นัดเวียดนามจะพบกับประเทศไทยเป็นหลักในทัวร์นาเมนต์เช่นซีเกม AFF คัพและไม่ค่อยบ่อยนักในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนอกเหนือจากนั้นเราจะชนะเมื่อเผชิญหน้ากับทีมฟุตบอลเพื่อนบ้านอื่นๆเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียหรือสิงคโปร์แต่เวียดนามแพ้มากกว่าชนะไทยและแมตช์กระชับมิตรหลายนัดเหมือนแพ้คู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าไปอย่างสิ้นเชิงดังนั้นเทคนิคเบื้องต้นในการคิดเล่นฟุตบอลไทยถือเป็นคู่ต่อสู้ที่เล่นสกปรกและเป็นความหลงใหลของชาวเวียดนามในเรื่องความโลภความปรารถนาที่จะครองแชมป์ฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การเผชิญหน้ากับไทยการเอาชนะพวกเขาดูเหมือนไม่ใช่เรื่องง่ายในขณะที่ประเทศไทยก็มีข้อได้เปรียบอยู่เสมอในระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับเวียดนามเมื่อเปรียบเทียบการแข่งขันระดับนานาชาติของทั้งสองประเทศตั้งแต่ปี 2000 ประเทศไทยมักจะทำได้ไม่ดีนักในทัวร์นาเมนต์ลีกระดับสูงจะอยู่นอกภาคตะวันออกเอเชียใต้แต่เวียดนามมักมีสิ่งเหล่านี้คือความสำเร็จในระดับทวีปมีความโดดเด่นมากขึ้นแสดงให้เห็นที่ชัดเจนที่สุดคือเวียดนามเป็นทีมฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทีมแรกที่เอาชนะในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายของเอเชียด้วยชัยชนะเหนือจีน3-1ชาติต่างๆในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกและประเทศไทยทำไม่ได้เช่นกันดีมากสำหรับเวียดนามเพราะว่าเราเริ่มทีหลังประเทศไทยควรต้องใช้เวลา
และการเดินหน้าต่อไปค่ะบทสรุปการเปรียบเทียบข้อสุดท้ายเขาจะบอกว่าไทยไม่สามารถทำได้แบบเวียดนามในการชนะจีนศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกของเอเชียซึ่งเขาภูมิใจที่เริ่มกีฬานี้ที่หลังไทยแต่นำหน้าไทยแล้วไทยควรฝึกฝนเทคนิคอีกต่อไปและที่ผ่านมาไทยเป็นคู่ต่อสู้สกปรกเขาใช้คำนี้แอดมินพยายามหาคำแปลหลายรอบมากสรุปแปลยังไงก็ยังเป็นคำนี้ค่ะท่านใดพอทราบคำแปลอื่นๆมาแชร์กันไว้ใต้คลิปได้ค่ะและหลังจากวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเวียดนามเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันไว้เป็นจำนวนมากเราลองไปฟังกันเลยค่ะความคิดเห็นคนแรกได้มาบอกว่าบทความดีๆที่ให้ความรู้ทางภูมิศาสตร์ตลอดจนสถานการณ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจความคิดเห็นคนต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าฉันเดินทางไปประเทศไทยและเห็นว่าพวกเขาภูมิใจมากที่จะแนะนำว่าถนนสายนี้สร้างโดยฝรั่งเศสสะพานนั้นสร้างโดยญี่ปุ่นโรงพยาบาลนั้นสร้างโดยกษัตริย์แต่ไม่มีการเอ่ยถึงสิ่งที่คนไทยทำนั่นเป็นความแตกต่างที่ค่อนข้างน่าประทับใจเมื่อเทียบกับเวียดนามและก็ได้มีคนไปตอบกลับความคิดเห็นนี้อีกว่าพวกเขาไม่นับดินแดนที่พวกเขายกให้อังกฤษและฝรั่งเศสเพื่อแลกกับเอกราชและก็มีชาวเวียดนามอีกคนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้อีกว่าแต่ตอนนี้มันยังคงมีอาณาเขตที่สมบูรณ์โดยไม่สูญเสียอะไรให้กับเราและชาวฝรั่งเศสและก็มีคนไปตอบกลับคอมเมนต์นี้อีกว่าเรียนรู้ประวัติศาสตร์ใหม่มาลองดูว่าที่ดินไทยเสียไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วและเจ้าของความคิดเห็นที่2ก็ได้มาตอบกลับความคิดเห็นก่อนหน้าว่าไทยสูญเสีย1/3ของอาณาเขตส่วน1ยกให้อังกฤษเป็นของเมียนมาและมาเลเซียส่วน1ยกให้ฝรั่งเศสได้แก่ลาวและเขมรความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวไว้ว่าโดยทั่วไปในปัจจุบันจากสภาพแวดล้อมการวางแผนเศรษฐกิจการศึกษาการลงทุนภาครัฐความเข้มแข็งของหนังสือเดินทางเวียดนามไม่มีแง่มุมใดที่ดีกว่าไทยสิ่งเดียวที่มีคือมีประชากรมากกว่าหากรักษาอัตราการเติบโตในปัจจุบันของทั้งสองประเทศไว้แบบนี้เวียดนามจะใช้เวลา20 ปีจึงจะทัดเทียมไทยได้และในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเงินลงทุนจากต่างประเทศได้หนีจากเวียดนามซึ่งเป็นประเทศที่ดึงดูดมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คืออินโดมาเลและไทยความคิดเห็นคนต่อมาค่ะเวียดนามต่อสู้มาหลายปีและตอนนี้เพิ่งเริ่มพัฒนาแต่ก็เร็วมากที่จะทัดเทียมพี่น้องของเราทำงานหนักขึ้นและประหยัดเงินมากขึ้นเพื่อทำให้คนของเราร่ำรวยและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นฉันรักเวียดนามความคิดเห็นคนต่อมาและจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายค่ะได้มากล่าวว่าฟุตบอลเวียดนามสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งซึ่งไทยไม่สามารถชนะได้เวียดนามไม่มีปัญหากับประเทศอย่างอินโดและมาเลมากนักตอนนี้เวียดนามสามารถทำลายจีนได้อย่างง่ายดาย2 ครั้งหลังสุดเวียดนามเอาชนะซีเรียแต่ไทยก็ยากมากเวลาเล่นกับจีนและซีเรียส่วนใหญ่ไทยจะแพ้เวลาเจอมาเลและอินโดบอลไทยก็ถึงกับแพ้เช่นกันแต่เมื่อเวียดนามเจอไทยเวียดนามไม่ค่อยชนะไทยโดยทั่วไปเวียดนามสามารถทำสิ่งที่ไทยทำไม่ได้แต่ตัวเองไม่สามารถเอาชนะไทยได้และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งที่ทางเราได้นำมาแปลและเรียบเรียงให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันค่ะหากชอบอย่างไรกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ